ไปฮะจะทำอะไรอยากไปด้วยเหรอครับผมก่อนครับก่อนครับเรียกฟีฟ่ามาสิมาเล่นกับพี่ฟูเลยแล้วเดินมาเร็วๆโอ้ยไปมุดอะไรมาเนี่ยฮะไปมุดจากใยมา ไปมุดจากใย แม่ไปธุระก่อนนะเดี๋ยวมาเด้ออยู่บ้านรอเด้ออยู่บ้านรอโอเคไฮไฟสิไฮไฟก่อนแตะมือโอเคอยู่บ้านห้ามดื้อห้ามซนนะโอเคไปละ